มาถึงตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นบอร์ดตัวขับมอเตอร์ตัวนี้ผมใช้เป็น BTS 7960นะครับตัวนี้จะมีคุณสมบัติขับมอเตอร์ได้ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับเผื่อเพื่อนๆจะใช้มอเตอร์ที่มีขนาดใหญ่นะครับส่วนในโครงงานนี้ผมจะใช้มอเตอร์ขนาดนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ดึงผ้าที่มีขนาดหนักมากๆเพื่อนๆก็ใช้เป็นมอเตอร์เกียร์แบบนี้นะครับมอเตอร์เกียร์แบบนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงแต่สามารถที่จะรับน้ำหนักของผ้าได้มากนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยนะครับก็ที่ใช้บอร์ดตัวนี้ก็คือเผื่อเพื่อนๆจะใช้มอเตอร์รุ่นไหนก็ได้นะครับมันรองรับได้หมดขอให้เป็นสัก12โวลต์เนี่ยก็ใช้งานได้แล้วนะครับเรามาดูวิธีการต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพินสำหรับในการต่อจะมีสัญลักษณ์บอกข้างๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูข้างๆนี้ก็ได้นะครับ VCC กับกาวนะครับก็คือเส้นส้มกับเส้นเหลืองนะครับตัวนี้จะใช้5โวลต์กับกาวนะครับถัดมานะครับ RS R underscore S นะครับ L underscore S ก็คือพินตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะครับถัดมานะครับ R underscore EN นะครับ L underscore EN ก็คือพินอันนี้สีแดงกับสีส้มนะครับถัดมาสุดท้ายนะครับเป็น RPWM กับ LPWM นะครับก็คือคู่ล่างสุดนะครับก็เพื่อนๆดูตามนี้ได้เลยเนาะเรามาดูแต่ละอันข้างหลังนี้นะครับตัวนี้เป็น output นะครับก็จะมีมอเตอร์นะครับ M ลบ M ลบM ลบ M บวก B ลบ B บวกนี่ก็คือแบตเตอรี่เราจะใช้12โวลต์เนาะโอเคเรามาต่อตรงนี้ก่อนละกันเรามีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับจำได้ไหมครับตรงต้นคลิปเราจะใช้แบตเตอรี่12โวลต์นะครับเข้าบวกลบผมมีเป็นไฟบวกนะครับ12โวลต์เข้า B บวกนะครับเข้า B บวกด้านนี้แล้วก็เพื่อนๆก็ล็อกให้แน่นเลยจึ๊บแล้วก็ลบ12โวลต์นะครับเข้า B ลบนะครับตรงนี้อย่าต่อผิดขั้วนะครับดูดีๆนะครับนี่หลุดแล้วไม่แน่นพอ B ลบB บวกอันนี้ปึ๊บโอเคนี่นะครับเดี๋ยวมอเตอร์จะเพิ่งต่อพอดีสายผมสั้นเอาอันนี้ก่อนละกันเราป้อนไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีเป็น VCC กับกาวนะครับอันนี้นะครับสีส้มเราเป็นไฟบวกสีเหลืองไฟลบนะครับเราก็ไปต่อที่กับตัวโฟโตบอร์ดของเราที่มีไฟอยู่แล้วปึ๊บนะครับบวกลบนะครับเข้าถัดมานะครับค่อยๆดูนะครับ R underscore R underscore EN นะครับอันนี้กับ RPWM นะครับก็คือคู่นี้นะครับปึ๊บสีแดงกับสีน้ำตาลนะครับเข้าที่ P8 P9 นะครับเดี๋ยวผมจับนิดนึงเดี๋ยวผมต่อก่อนนะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับพอดีมันเล็กนิดเดียว P8 P9 แล้วก็สีแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวต่อให้เรียบร้อยก่อนปึ๊บเข้า10 9กับ10ปิดแป๊บหนึ่งนะครับ9กับ10โอเคเรามาดูกันช้าๆนะครับชึบR underscore EN นะครับตัวนี้คือสีแดงนะครับเส้นสีแดงเข้าที่ P8 นะครับต่อมา R underscore RPWM นะครับสีน้ำตาลนะครับ
เส้นสีน้ำตาลไล่ไปนะครับเข้าที่ P9 นะครับต่อมานะครับ L_en นะครับตัวนี้สีส้มนะครับเข้าที่ P9 เข้าที่ P10 นะครับสีส้มนะครับ P10 สุดท้ายนะครับ L_pwm สีเหลืองนะครับเข้าที่ 11โอเคนะครับสุดท้ายนะครับตัวมอเตอร์ของเราต่อเข้าอันนี้มอเตอร์นะครับจะใช้ขั้วไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้ามันหมุนไม่ถูกทางเนี่ยเดี๋ยวเรามาสลับขั้วได้นะครับตามคุณสมบัติของมอเตอร์ DC ที่สามารถสลับขั้วการหมุนของมันได้นะครับมันจะมีอยู่2แบบก็คือสลับโดยโปรแกรมกับสลับกับตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเทสโปรแกรมดูนะครับโปรแกรมนะครับเพื่อนๆก็นิวมาใหม่เหมือนเดิมแล้วก็เขียนตามนี้เลยนะครับก็กำหนดให้ตัว r_en นะครับที่เราต่อกันไปตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยให้พิน8นะครับ rpwm นะครับพิน9ถ้าเพื่อนๆงงกับการต่อตรงนี้นะครับให้มาดูที่โปรแกรมนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมจะใช้ตัวแปรให้ชื่อเดียวกันกับตัวบอร์ดตัวนี้นะครับอันนี้ต่อที่พิน9นะครับ rpwm พิน9 l_en 10นะครับ lpwm 11นะครับแล้วเราก็กำหนดสปีดก็200ตัวนี้ก็จะได้ค่าตั้งแต่0ถึง1024นะครับนี้ผมกำหนดกลางๆไว้ก่อนสปีดของมอเตอร์เนี่ยให้เท่ากับ200นะครับแล้วก็กำหนดเซตอัพนะครับ_en กับพวกเนี้ยต่างๆนานาเนี่ยให้เป็น output ให้หมดนะครับแล้วก็ทำการ enable นะครับ_en เป็น high l เป็น high นะครับ enable การใช้งานของตัวบอร์ด BTS 7960นะครับต่อมานะครับใน void loop ตัวเมนโปรแกรมผมจะเขียนเป็นฟังก์ชันเอาไว้นะครับก็คือฟังก์ชัน forward ฟังก์ชัน forward ก็จะเขียนอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ void forward นะครับอันนี้คือฟังก์ชันนะครับการเขียนฟังก์ชันอันนี้เมนโปรแกรมนะครับในฟังก์ชันนะครับก็จะกำหนดเป็น analog light นะครับ r_pwm เนี่ยให้สปีดเรากำหนดไว้เท่าไหร่200นะครับโอเคมันก็จะทำการสั่งให้ตัวสปีดเนี่ย200แล้วก็ lpwm เนี่ยเท่ากับ low นะครับก็นั่นหมายความว่าให้ฝั่งทางขวาเนี่ยให้เป็นสปีดซะเท่าไหร่แล้วก็ให้ฝั่งทางซ้ายเนี่ยให้หยุดมอเตอร์มันก็จะหมุนไปอีกทิศทางหนึ่งนะครับเพื่อนๆมาดูฟังก์ชัน revert อีกตัวหนึ่งนะครับ revert มันจะตรงกันข้ามกับตัว forward เห็นไหมครับ forward revert มันจะกำหนดให้ l_rpwm เป็น low นะครับแล้วก็ตัว speed ให้ l_pwm เป็น speed 200ประมาณนี้นะครับโอเคเสร็จแล้วก็อัปโหลดโอเคก็มอเตอร์ก็จะหมุนแล้วเนาะทีนี้ก็คือมันจะหมุนไปทางไหนเนี่ยเราก็ดูทิศทางนะครับอันนี้มันอาจจะไวไปนิดนึงเดี๋ยวผมจะปรับสปีดถ้ามอเตอร์ของเพื่อนๆไม่หมุนเนี่ยเพื่อนๆลองอัพสปีดให้เยอะๆเลยนะครับอันนี้ผมอยากจะลองให้มันช้าๆจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับผมลองสัก30อัปโหลดดูนะครับโอเคอันนี้มอเตอร์แล้วหมุนไปทางนี้นี่คือเพื่อนๆก็จำไว้ว่า forward ของเราเนี่ยหมุนไปทางนี้อาจจะราวตากผ้าดึงไปทางด้านนี้นะครับต่อมานะครับเพื่อนๆมาสั่งเป็น revert นี่หมุนไปทางนี้นะครับ revert เรียกฟังก์ชันของ revert นะครับถ้าถูกต้องมันจะต้องหมุนกลับไปทิศทางนี้โอเคหมุนไปกลับไปทิศทางนี้แล้วอันนี้คือโปรแกรมของเราใช้งานได้หมดทุกอย่างแล้วอุปกรณ์ของเราทุกอย่างใช้งานได้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูเมนโปรแกรมแล้วก็ทดสอบงานทั้งหมดของเรานะครับ